สวัสดีครับผู้ร้องควายครับเอกร้องครับผมจีกีตาร์ครับนนกองครับโมเบสครับที่มาที่ไปของวงก็พอดีเริ่มจากผมเลยนะฮะที่แบบว่าอยากมีวงร็อกสักวงหนึ่งแล้วก็วันนั้นได้มีโอกาสไปร่วมแจมดนตรีกันณสถานที่บันเทิงแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็พอดีได้แจมกับเอกนักร้องนำก็เลยแบบรู้สึกว่าคนนี้แหละน่าจะไปกับเราได้อะไรเงี้ยครับก็เลยพูดคุยกันก็เลยชักชวนกันมาแล้วก็เลยตอบตกลงกันไปแล้วก็ผมก็ไปชวนเพื่อนผมมาอีกคนหนึ่งสมัยเรียนด้วยกันนะครับก็ชวนกันมาก็กลายเป็นว่าพวกเราก็มีกัน3คนแล้วก็ทักโมกันเรื่อยๆแล้วก็นั่งคุยกันนะครับว่าเราควรจะหามือเบสสักไหมเติมให้วงหน่อยครับก็เลยกลายเป็นว่าไปชวนเพื่อนคุณโมมือเบสเข้ามาร่วมงานด้วยครับก็เลยช่วยกันสมหัวกันผลิตผลงานออกมาครับเพลงแรกชื่อเพลงว่าไม่ตายสักทีนะครับเป็นเพลงเร็วแล้วก็เป็นเพลงแรกเปิดตัวของพวกเราคาสวายเพลงนี้เล่าถึงคนที่ผ่านประสบการณ์ความรักที่ล้มเหลวมาหลายๆครั้งนะครับจนรู้สึกชินชากับมันนะครับแล้วพอได้เจอกับความรักครั้งใหม่เนี่ยได้เจอกับเรื่องราวอะไรซ้ำๆซากๆเดิมๆอย่างนี้ซึ่งเคยผ่านมาแล้วก็รู้สึกว่ามาเถอะมาทำร้ายเราได้อีกเจ็บได้อีกนะไม่ตายสักทีหรอกประมาณนี้ครับส่วนเพลงที่2เพลงนี้น่าจะเอาใจคนอกหักได้ดีเลยทีเดียวนะครับชื่อเพลงว่าสมองไม่ทำงานครับเพลงนี้เนื้อหาของมันได้เล่าถึงคนคนหนึ่งที่สูญเสียความรักไปนะครับในระยะแรกของการเลิกรานะครับมันทำให้รู้สึกชินชาก่อนยังไม่รู้สึกโหยหาอะไรนะครับแต่พอผ่านเวลาได้สักพักหนึ่งเพิ่งกลับมารู้ตัวครับว่าจริงๆเราก็ยังรักเขาอยู่เรายังต้องการเขามากๆอยู่ครับเลยเกิดเป็นที่มาของเพลงสมองไม่ทำงานครับผมก็อย่างเพลงแรกนะผมก็เราก็เพิ่งเริ่มทำกันนะครับก็ยังคิดว่าจะไปยังไงกันดีเพราะว่าแต่ละคนก็ชอบแต่ละอย่างกันแต่ในแนวทางดนตรีร็อกเหมือนกันก็คือเราก็ออกมาเป็นเพลงแรกแล้วก็มี MV ครับ MV 2ตัวนี้จะเป็นพี่เชษฐ์ทำนะครับผมต้องไปลองดูครับผมดีมากดีมากส่วนเพลงที่2ก็เป็นป๊อปร็อกครับผมทำมาก็เอาแบบเพาะๆสว่างสว่างหน่อยนะครับผมครับก็ฝากพวกเราคาสอฟไวน์นะครับตอนนี้ก็มี2ซิงเกิลไม่ตายสักทีและสมองไม่ทำงานนะครับก็ตอนนี้ก็มีหาฟังได้ YouTube จุ๊กแล้วก็ฟังใจแล้วก็ติดตามข่าวสารพวกเราได้ที่แฟนเพจโอยเว็บfacebook.com/classofy นะครับเราก็จะอัปเดตข่าวสารกันเข้าไปพูดคุยกันได้ครับครับผมก็ฝากพวกเรา classofy ไว้ด้วยนะครับตอนนี้สามารถขอเพลงได้นะครับในสมาร์ทเรดิโอนะฮะมีเพลงชื่อเพลงว่าไม่ตายสักทีนะครับแล้วก็เพลงสมองไม่ทำงานนะครับยังไงพวกเราขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับเจ็บที่รู้มันคือเรื่องจริงเธอคนที่ฉันรักจากไปแล้วเนิ่นนานยังคงฝังหัวใจอยู่ในวังวานผ่านเงินงานแค่ไหนยังมีเธอไม่เคยจางหายThank you.
ะคิดจะถีบใจก็จัดมาให้เต็มไม่ต้องกักไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงให้มันชัดเจนจะทิ้งควางกันครั้งต้องยอมสมองเลอะเลือนเดินด้วยใจที่ขี้อายไม่สักทีไม่ยอมไม่ทนสาบสนฉันก็คนไม่สิควายI'm not afraid.